เสียงในโรงงานจะดังแค่ไหนแล้วใช้ warning light แบบไหนถึงจะสู้ไหวแนะนำแพดไลท์ RT Series ไฟหมุนมีสัญญาณเตือนในตัวออกแบบมาเพื่อสภาพแวดล้อมโหดเสียงดังเครื่องจักรเยอะเสียงเตือนทะลุโรงงานจริงที่ระดับความดังสูงถึง105เดซิเบลที่ระยะ1เมตรไฟหมุนสว่างชัดแจ้งเตือนแม้มีเครื่องจักรวางมุมอับหรือแสงรบกวนถ้าอยากให้โรงงานปลอดภัยขึ้นต้องเริ่มต้นที่สัญญาณเตือนที่ทุกคนได้ยินกับแพดไลท์ warning light ไฟหมุนพร้อมเสียง